โซฟาแองเจโลโซฟาสำหรับครอบครัวผลิตจากหนังซินเทติกกันรอยขีดข่วนทำความสะอาดง่ายมาพร้อมกับฟังก์ชันเก๋ๆดึงออกมาเป็นเตียงนอนได้สบายๆปรับนอนได้ด้วยนะขนาดความกว้าง255เซนติเมตรยังไม่พอเบสสามารถปรับยกขึ้นได้ไว้เก็บหมอนเก็บผ้าห่มได้สบายด้านข้างที่เท้าแขนสามารถเปิดได้ทั้ง2ฝั่งเก็บรีโมทเก็บหนังสือได้และมีที่วางแก้วด้วยนะนั่งได้นอนสบายรับแขกได้ใช้ได้ทั้งครอบครัวสนใจทักเลยค่ะ